กลับมาสู่ช่องของนุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็จัดการเลยนะคะณบัดนี้นะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะเอาละค่ะแต่สำหรับสาวๆคนไหนที่อยากได้ทิปสำหรับการไปทะเลด้วยนะคะวันนี้นุ้ยก็จะมีทิปเด็ดๆมาฝากกันเพราะว่าหลายคนส่งคำถามมาเยอะมากเลยว่าพี่คะหนูไปทะเลยังไงหนูก็ถ่ายรูปไม่ปังโอเคค่ะวันนี้เราจะมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำยังไงบ้างทิปที่1นะคะสำหรับการไปทะเลเลยก็คือจะต้องหาชุดว่ายน้ำที่เป๊ะปังเวอร์ค่ะเราจะต้องเข้าใจหุ่นของเราก่อนนะคะว่าหุ่นของเราเป็นแบบไหนการใส่ชุดบิกินี่ของนุ้ยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบฟูลคัพแบบนี้ตื้อดึงมันจะได้ไม่ล้นออกมานึกออกไหมคะแต่สำหรับใครที่มีความแบนเหมือนน้องนะเป็นหญิงไทยใจงามตรงโอเคก็ไม่อยากจะโชว์อะไรมากแนะนำว่าให้ใช้แบบวันพีซแบบนี้ไปเลยนะคะการหาชุดว่ายน้ำที่เหมาะกับสรีระตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะถ่ายรูปแบบไหนก็ปังทิปที่2นะคะก็คือน้องน้อยของเราสำคัญมากค่ะเราจะดูแลน้องน้อยยังไงดีพกเจ้าตัวนี้ไปเลยค่ะ Lactasit Natural Care นะคะสำหรับ Lactasit Natural Care นี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแบบ Daily Feminine Wash นะคะซึ่งมีค่า pH ที่เป็นกรดเบาๆเหมาะสำหรับน้องน้อยของเราอะค่ะและเมื่อเราใช้น้อง Lactasit สูตรนี้นะคะก็จะทำให้น้องของเราเนี่ยสะอาดบางคนนี่มีกลิ่นอับชื้นมาแล้วแบบมันไม่โอเคค่ะเมื่อใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเวลาจะกระโดดโลดเต้นถ่ายรูปอะไรมันก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญเวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเลที่มีความเป็นเค็มสูงมากเนี่ยมันก็จะมีความคันเบาๆใช่ไหมคะดังนั้นกลับมาปุ๊บรีบล้างน้องเขาด้วย Lactasit Natural Care เลยข้อที่3เลยก็คือเราจะต้องมีการซ้อมโพสท่าถ่ายรูปก่อนที่จะไปสถานที่จริงค่ะเอาเลยค่ะเจอกระจกที่ไหนซ้อมที่นั่นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ซ้อมโพสท่าเนี่ยไปถึงตรงนั้นเราตายเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะถ่ายรูปให้เราเพื่อนจะถ่ายดีไหมหรือว่าอะไรเพราะว่าแดดมันก็ร้อนนะคะดังนั้นซ้อมไว้เลยโดยท่าหลักๆที่เราสามารถถ่ายได้ก็อาจจะเช่นใช้หมวกในการเป็นพร็อพเอามาถือนั่นนู่นนี่หรือว่าเอามาปิดพุงเวลาที่แบบเราไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้นะคะที่สำคัญการเต้นกระโดดโลดโผนแบบสดใสร่าเริงนี่เป็นสิ่งที่จะทำให้ภาพออกมาปังมากๆดังนั้นซ้อมการโพสต์ก่อนไปมีตัวอย่างมาให้ดูก็ลองใช้เป็นตัวอย่างดูนะคะอันนี้คือท่าที่นุ้ยโพสต์เวลาที่นุ้ยไปเที่ยวทะเลค่ะสำหรับข้อที่4นะคะก็คือการดื่มน้ำให้มากๆนะคะการดื่มน้ำให้มากๆเนี่ยจะมีผลต่อการช่วยเร่งระบบเผาผลาญของเราด้วยนะคะทำให้พุงของเราเนี่ยมันก็จะยุบข้อที่5นะคะก็คือการกำจัดขนออกไปค่ะหลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามเรื่องของขนนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันเป็นสิ่งที่ขัดความมั่นใจของเรามากๆเลยจะก้าวขาจะโพสท่าไหนก็โอ้โหกลัวน้องเขาจะออกมาก็กำจัดมันไปเลยดีกว่าไหมคะไม่ว่าจะเป็นการแว็กซ์การถอนการเลเซอร์อะไรก็ว่ากันไปนะคะเอาง่ายๆไปเลยนะคะเอาที่เราสะดวกเนาะแต่ว่าเมื่อเราทำการกำจัดขนไปแล้วอย่าลืมใช้แลคตาซิตนี้นะคะเป็นสูตรเดียวกันก็ได้ Natural Care ตัวนี้ก็ได้ในการทำความสะอาดเพื่อที่รักษาความสมดุลให้กับน้องเขาแล้วก็เราจะได้รู้สึกสดชื่นมั่นใจในทุกๆวันนะคะมันดีตรงนี้รวบรัดตัดตอนนะคะนี่ก็คือทิปส์เล็กๆน้อยๆสำหรับการไปเที่ยวทะเลให้ปังสุดๆของนุ้ยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องของนุ้ยกดเลยนะเดี๋ยวเราจะได้มีคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันวันนี้ไปก่อนแล้วเผื่อไปจัดกระเป๋าบ้างบาย